ต่อจากนี้ไปเป็นการอ่านจดหมายหลวงปู่พุทธทาสถึงหลวงพ่อปัญญาโดยพ่อท่านพระโพธิรักษ์เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2529 ที่พุทธสถานสันติอโศกขอเชิญท่านรับฟังได้ณบัดนี้วันนี้จะเอาจดหมายของท่านพุทธทาสเขียนถึงท่านปัญญาฉบับหนึ่งซึ่งเราได้มานะเนื้อหาของจดหมายก็ไม่มีอะไรนอกจากท่านติดต่อการงานกันแล้วก็บอกถึงจิตใจอะไรของท่านบ้างในนี้ให้ทราบเราก็จะได้เห็นถึงจิตใจความมุ่งหมายการกระทำงานอะไรของพระผู้ใหญ่ที่ท่านได้ทำงานมาจน 70-80 ปีอะไรนี่ ก็ลองฟังดูแล้วก็จะขยายความให้ฟังในจุดที่ดีๆให้ฟังบ้างนะโมกขพลารามชัยยา8 ธันวาคม 2529 น้องท่านที่นับถือผมได้รับจดหมายเรื่องส่งพระ250รูปไปยังสวนโมกในวันที่22 ธันวาคม 29แล้วแต่ในระยะนี้ผมอยู่ในฐานะที่จะทำการอบรมพระไม่ได้โรคในวงเล็บหัวใจโตเล็กน้อยตามที่หมอบอกกำลังคุกคามไม่มีกำลังกายเดินจากที่พักไปหินโค้งก็ไม่ได้ต้องเดินค่อยๆมีคนพยุงไปทำเหมือนกับหลับตาเดินช้าๆไปถึงก็หมดแรงมันร้อนและแน่นขึ้นมาเหมือนจะเป็นลมจะใช้ความคิดก็ไม่ได้มันไม่ยอมคิดมันอยากนอนถ้าบังคับให้คิดมันก็จะเป็นลมคือเงียบหายหมดสติเหมือนดังที่เคยเป็นคราวก่อนหลับคาเวทีกำลังพูดเมื่อคราวนั้นมีความรู้สึกเองว่าปัจจัยแห่งชีวิตสังขารมันเหลือน้อยที่สุดแล้วแต่ผมก็ยังไม่อยากตายจึงถนอมชีวิตไว้ไม่ฝืนทำอะไรไม่ฝืนคิดอะไรตามนิสัยที่ทำอะไรก็จะทำให้ดีที่สุดบัดนี้เป็นฤดูฝนความชื้นบีบบังคับโรคก็เป็นมากขึ้นเป็นง่ายขึ้นผมจึงไม่แน่ใจว่าไม่สามารถทำการอบรมพระในครั้งนี้ได้เป็นแน่นอนแต่ผมก็ยังคิดไปเล่นๆว่าขอให้มีการสอบไล่คัดเลือกพระจำนวนนี้โดยหลักสูตรที่เหมาะสมแล้วเลือกเอาผู้ที่สอบได้เลขที่1 ถึง 50หรืออย่างมากก็73และส่งไปในฤดูแล้งหลังเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วหรือเมษาถึงพฤษภาก็ยิ่งดีผมจะลองนอนอบรมเก้าอี้โยกดูอีกสักทีหนึ่งว่าจะได้หรือไม่แต่ขออย่าให้เกิน73รูปเลยผมเบื่อมากไม่ใช่ผมเบื่อกากเดนพระธรรมทายาทที่มีอยู่เป็นอันมากในการอบรมครั้งที่แล้วมาความเบื่อนี้แสลงแก่โรคหัวใจของผมอย่างเหลือเกินฤดูแล้งผมคงจะสบายขึ้นบ้างผมยังมีความคิดเห็นต่อไปว่าถ้ามีการรับพระธรรมทายาทอีกขอให้มีการสอบคัดเลือกว่ามีความรู้พื้นฐานพอที่จะรับการอบรมถ้าคิดหลักสูตรอย่างอื่นไม่ออกขอให้ใช้หนังสือบรมธรรมเล่ม 1 เล่ม 2ในชุดธรรมโคตร
เป็นหลักสูตรการศึกษาว่าเขามีความรู้ขั้นพื้นฐานสำหรับการอบรมหรือไม่ถ้าสอบได้จึงรับเข้ามาอบรมซึ่งหวังว่าคงจะไม่มีกากเดนธรรมทายาทติดเข้ามามากนักนี่เป็นเพียงความคิดเห็นเท่านั้นจะเป็นอย่างไรขอได้พิจารณาดูเถิดอันหนึ่งสำหรับการเป็นอยู่ที่สวนโมกนั้นจะต้องให้เป็นหลักสูตรของการอบรมไปด้วยคือฝึกหัดอยู่ด้วยชีวิตแบบเรียบง่ายสุดแบบต่ำสุดอย่างที่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเคยได้รับมาแล้วตามข้อความในเวรัญชกันของพระไตรปิฎกเล่มแรกทีเดียวคือกินข้าวตากขยำน้ำไม่มีแกงมีกับแต่ว่าเราจะไม่ถึงขนาดนั้นดอกเอาแต่เพียงว่าข้าวกับข้าวอย่างเดียว1 มื้อต่อ1 วันดังนี้แล้วจะเป็นการดีแก่การอบรมและอยู่ในฐานะที่สวนโมกพอจะรับไหวสำหรับพระชุดหนึ่ง73 รูปประชาชนที่เคยช่วยเหลือก็อยู่ในฐานะเศรษฐกิจตกต่ำและได้รับการรบกวนมากเกินไปการเงินของสวนโมกก็อยู่ในลักษณะชักหน้าถึงหลังไปเดือนหนึ่งเท่านั้นแต่เราก็ยังรักการเผยแผ่พระศาสนาผมยังมีความเห็นเลยต่อไปถึงว่าประโยชน์ที่ได้รับจากมูลนิธิท่านพุทธทาสนั้นควรจะใช้ไปเฉพาะในการพิมพ์หนังสือในภาษาอังกฤษเท่านั้นและสำหรับการเผยแผ่ที่มิใช่การขายแต่ถ้าใครจะเอาไปพิมพ์ขายก็ได้ตามใจเขาส่วนเราจะแจกฟรีไปต่างประเทศเหมือนที่มูลนิธิที่ประเทศญี่ปุ่นเขากำลังทำกันอยู่เคยได้รับบ่อยๆสวยงามมากเรื่องดีและแจกไปตามโรงแรมโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่ควรแจกก็คงจะมีผลเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาส่วนหนึ่งเป็นแน่นอนการอบรมฝรั่งที่แล้วมาก็ได้บันทึกไว้เป็นภาษาอังกฤษที่พร้อมที่จะพิมพ์ก็มีอยู่เป็นอันมากแต่นี่ก็เป็นเพียงความเห็นเท่านั้นขอให้คณะกรรมการพิจารณาเอาเองเพราะงานส่วนนี้ของประเทศไทยเรายังด้อยอยู่มากจึงขอให้พิจารณาโดยแยบคายผมหวังว่าน้องท่านยังจะมีสุขภาพดีแต่ก็อยากจะขอร้องว่าให้ควบคุมปัจจัยแห่งชีวิตสังขารไว้ให้ถูกต้องเดี๋ยวจะมีอาการทุพพลภาพเหมือนผมเร็วกว่าที่ควรจะเป็นขออย่าได้ประมาทเลยด้วยธรรมะพรและเมตตาพออินทปัญโย เราฟังจดหมายที่ท่านเขียนถึงกันโดยการงานโดยการปรารภอะไรต่ออะไรด้วยความดำริต่างๆพวกนี้อาตมาอ่านนี่ทำให้ได้เข้าใจอะไรไปเยอะหลายเรื่องที่อาตมาพูดกับคุณไม่ได้ที่เข้าใจในนี้นะหลายเรื่องไม่ควรพูดหลายเรื่องที่ฟังอ่านแล้วทำความเข้าใจแล้วรู้สึกว่าก็เข้าใจท่านพุทธทาสขึ้นเยอะอีกนะสิ่งที่ดีที่เราเห็นได้ก็คือท่านอุตสาหะจริงๆนะและอาตมาก็เชื่อว่าผู้ที่มีจิตใจเป็นอริยะหรือเข้ากระแสแล้วจริงเนี่ยมีอายุยืนนานยืนยาวไปจนกระทั่งยิ่งจะถึงวันตายแล้วมันไม่มีทางเลือกหรอกมันไม่มีอะไรที่มันสำคัญหรอกชีวิตโลกธรรมลาภยศสรรเสริญหรือโลกียสุขอะไรเนี่ยมันจะกระจ่างชัดเมื่อเราได้ศึกษาเมื่อเราได้ใช้ทฤษฎีพวกนี้ทดสอบไปมันไม่เหมือนโลกีคนโลกที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะแม้แก่แล้วก็แก่ตัณหากลับ
แก่แล้วก็ยังซอกซอนไปหาโลกียสุขจะต้องไปท่องเที่ยวจะต้องไปเสพสัมผัสรูปอะไรต่างๆอย่างน้อยที่สุดก็ไปดูสิ่งแปลกๆใหม่ๆไปดูสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเหมือนอย่างที่ตะวันตกหรือยุโรปเขาชอบมีเงินแล้วก็แก่เท่างักข้ามประเทศเดินก็จะไม่ไหวยังอุตส่าห์ไปบางคนก็สองผัวเมียแก่ๆลากๆจูงๆกันอย่างที่เราเคยเห็นนะดูแล้วสังเวชใจเพราะว่ามันไม่จบมันไม่หยุดมันมาแทบจะไม่ได้ก็ยังอุตส่าห์มาฟื้นสังขารร่างกายอยู่อย่างนั้นนะเพราะไม่ได้ศึกษาทางจิตวิญญาณแต่ทางธรรมนี่ถ้าเผื่อว่าได้ศึกษาทางจิตวิญญาณแล้วมันจะรู้แจ้งเห็นจริงถึงอะไรต่ออะไรก็หมุนเวียนเท่านั้นแหละดินน้ำไฟลมอากาศจิตวิญญาณธาตุทั้ง6สังเคราะห์กันอยู่ในสากลโลกจักรวาลมหาจักรวาลเอกภพนี้ก็มีเท่านั้นดินน้ำไฟลมอากาศและจิตวิญญาณหมดสูงสุดก็มีแค่นั้นถ้าผู้ใดสูญสิ้นได้มันก็ไม่ต้องมาเกาะกลุ่มไม่ต้องมาเป็นชีวะไม่ต้องมาเป็นสัตว์ไม่ต้องมาเป็นมนุษย์เป็นปรินิพพานสูงสุดก็จบไปซึ่งมีศาสนาพุทธนี่ยืนยันปรินิพพานและท้าทายให้มาพิสูจน์ปรินิพพานด้วยนะแล้วผู้ได้ศึกษาธรรมะเราก็เห็นทิศทางได้อย่างที่ท่านเป็นท่านก็พยายามในเรื่องนี้เราได้เห็นข้อที่อาจจะควรพูดถึงก็ได้เห็นว่าความอุตสาหะพยายามของท่านในอายุท่านขนาดนี้สังขารร่างกายท่านก็แย่อย่างที่ว่านี่มันถึงแก่ขนาดนี้เราเห็นได้เลยว่าเราอย่าประมาทนะวันๆคืนๆผ่านไปสังขารมันไม่ช่วยคนนะสังขารมันแก่แล้วแม้แต่อยากคิดมันยังคิดไม่ได้เลยคิดแล้วก็เป็นลมนี่อย่างที่ท่านว่ามาเนี่ยนะจะคิดจะพยายามอะไรขึ้นมามันก็ทำไม่ได้ทำไปแล้วมันจะเป็นลมคือเงียบหายหมดสตินะอย่างที่ท่านว่าเนี่ยจะใช้ความคิดก็ไม่ได้มันไม่ยอมคิดมันอยากนอนคือมันจะหมดแรงแล้วมันจะเฉยลงไปแล้วมันก็จะหยุดจะดับไปนั่นแหละมันก็อยากจะพักไปอย่างนั้นถ้าบังคับให้คิดมันก็จะเป็นลมคือเงียบหายหมดสติดังนี้เป็นต้นนะแล้วท่านก็บอกว่าท่านยังไม่อยากตายเราจะถนอมชีวิตไว้ทำอะไรต่อไปอยู่ยังจะฝืนอยู่อะไรอยู่ก็เป็นความคิดของท่านนะแล้วท่านก็ยังอยากจะอยู่ทำอะไรให้ดีๆต่อไปอีกนะก็ยังเป็นความพยายามแล้วก็ยังเห็นว่าท่านยังพยายามจะหาทางที่จะทำงานอยู่ทั้งที่มันก็แย่ขนาดนั้นอาตมาไปถึงขนาดนั้นแต่ยังจะหาทางทำงานหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ถึงขนาดที่บอกว่าแม่จะคิดมันไม่ยอมให้คิดแล้วคิดแล้วมันก็จะเป็นลมถ้าอาตมามีสังขารถึงขนาดนั้นเราจะมีความคิดต่อว่าต้องพยายามอย่าเพิ่งตายเราฝืนไว้ก่อนอยู่ไปอีกพยายามคิดให้ได้แล้วก็ทำงานต่อจะอย่างนั้นหรือไม่เนี่ยอาตมาก็ยังไม่รู้ตัวว่าถึงวาระนั้นแล้วมันจะสมควรหรือไม่นะแต่ถ้าสมควรจะอยู่ก็จะทำถ้าจะไม่สมควรจะอยู่ก็จะไม่ทำแหละนะทีนี้ท่านก็แสดงออกให้เห็นถึงว่าที่งานที่ทำอยู่นี่คือการอบรมพระธรรมทายาทเนี่ยท่านก็ได้รับผลคือพบกากเดนพระธรรมทายาทซึ่งท่านบอกว่าแม้ท่านเบื่อเหลือเกินนะเบื่อต่อกากเดนพระธรรมทายาทอาตมาเห็นใจนะเห็นใจจริงๆเลยมันซาบซึ้งใจจริงๆกากเดนพระธรรมทายาทท่านใช้คำว่าอย่างนั้นจะทำตัวมาเป็นพระธรรมทายาทมีเยอะแอคอาร์ตอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมากมายกายกองแอคอาร์ตจะเป็นพระธรรมทายาทนะจับไปบวชไม่กี่เดือนก็เป็นพระธรรมทายาทกันบ้างอะไรบ้างเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าผู้ที่ได้ผ่านการทำงานมาอย่างท่านพุทธทาสนี่เห็นได้เลยว่ามันเปล่าประโยชน์แต่ฝ่ายธรรมกายนี่ทำกันเหลือเกินทำอะไรรู้ไหมทำวิธีการเพื่อที่จะล่อหลอกเป็นเล่ห์ชนิดหนึ่งเพื่อที่จะดึงจูงให้เกิดความนิยมนับถือเลื่อมใสว่าตัวเองเหมือนได้ทำงานจะทำแต่เรื่องปริมาณกลูเกลียวและทำเป็นรูปแบบที่อยู่ในกฎบังคับเหมือนทหารเข้าแถวแล้วจะทำเป็นรูปให้มันดูสวยดูงามเพื่อจูงดึงคนว่าเนี่ยทำแล้วดูเรียบร้อยทำแล้วดูสงบก็จับไปนั่งหลับตามั่งก็เดินให้เข้าแถวเป็นแนวบ้างแล้วก็พยายามที่จะกดขี่ข่มเหงทำอะไรไปเท่านั้นเองแต่คนเหล่านั้นก็ไปทำตามแบบตามฟอร์มมันก็เป็นรูปเสร็จแล้วโดยจริงมันไม่ได้เนื้อหาอะไรนักหนาเพราะว่าจะอบรมจะทำอะไรแต่อะไรให้เกิดคุณค่าประโยชน์มันไม่ได้เรื่องเล่นนะเรื่องธรรมะไม่ใช่ชุบเอามาจับ
บิดเบี้ยวเอาแล้วก็จะเป็นได้ง่ายๆมันไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นที่ท่านแสดงออกมาเนี่ยฟังแล้วอาตมานี่ซาบซึ้งแล้วเห็นจริงเหลือเกินนะคำว่ากากเดนพระธรรมทายาทเนี่ยไม่สาธุขออย่าให้มาพองพานแผ่วพานอยู่ในแถวอโศกนี่กันเลยนะคือมาเป็นพระธรรมทายาทโดยรูปเป็นพระนี่นะเป็นธรรมทายาทแล้วซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ระอาเรื่องนี้มาเหมือนกันจนกระทั่งท่านถึงบอกว่าขอให้พวกเธอจงเป็นธรรมทายาทแล้วคำนี้ต้องเป็นจริงเลยนะเถิดอย่าเป็นอามิตรทายาทเลยนะพระพุทธเจ้าเปล่งอย่างนี้อันนี้ก็เช่นเดียวกันละที่บอกว่ากากเดนพระธรรมทายาทนั่นแหละคืออามิตรทายาทกากเดนพระธรรมทายาทนั่นแหละคืออามิตรทายาทมันไม่เป็นธรรมทายาทจริงมันเป็นกากเดนพระธรรมทายาทนะเพราะถ้าเผื่อว่าเราขืนไม่ทราบซึ้งแล้วไม่เป็นจริงไม่เอาดำเอาดีกันไม่เอาจริงเอาจังกันแล้วก็กากเดนพระธรรมทายาทจะมากอย่างที่มันเป็นอยู่แล้วในสังคมศาสนาทุกวันนี้มันมากจริงๆกากเดนพระธรรมทายาทแล้วเลอะเทอะทุเรศก็เยอะจริงๆไม่ละอายต่อบาปทำชั่วทำเลวทั้งตัวเองรู้อาบัติกันถึงขนาดอาบัติหนักก็ยังด่านหน้ากันอยู่ช่วยกันด้วยช่วยผู้มีอาบัติถึงอาบัติหนักนะอาบัติหยาบที่สุดถึงปาราชิกก็ยังช่วยกันอยู่สังฆาทิเศษนั่นไม่ต้องพูดถึงเลยอนุโลมกันเป็นเรื่องว่าเล่นไปเลยนะเสร็จแล้วก็ล่าลาบล่ายศล่าสรรเสริญเป็นอามิตรทายาทเป็นกากเดนแสนทุเรศอยู่อย่างนั้นช่วยเหลือเฟื่อฟายกันไปอยู่อย่างนั้นดูแล้วน่าสังเวชที่สุดบาปนะไม่ใช่ไม่บาปนะตัวเขาไม่รู้จักบาปมันก็น่าสังเวชน่าสลดใจบาปไม่รู้บาปบุญไม่รู้คนพวกนี้ไม่รู้กรรมไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อบาปไม่เชื่อบุญแล้วก็อุตสาห์ยังด้านหน้าสร้างบาปสร้างกรรมต่อไปมันไม่รู้จะทำยังไงแล้วผู้รู้มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจเป็นผู้บริหารปกครองอะไรก็ไม่เอาจริงปล่อยให้คนทำบาปทำชั่วทับถมตนและยังไม่พอทำลายศาสนาต่อไปอยู่ได้มันน่าสังเวชที่สุดนะมันท่านพุทธทาสเปล่งออกมาเนี่ยบอกผมเบื่อกากเดนพระธรรมทายาทที่มีอยู่เป็นอันมากท่านก็บอกที่มีอยู่เป็นอันมากในการอบรมครั้งที่แล้วมาก็แน่นอนนะท่านทำงานมาถึงขนาดนี้ท่านก็คงได้ระมัดระวังกันมาบ้างแล้วล่ะมันก็ยังมีอย่างนั้นท่านก็เบื่อแสนเบื่อเพราะฉะนั้นเราต้องรู้แล้วเนี่ยว่าธรรมดามันก็เป็นอย่างนี้เราต้องพยายามช่วยเหลือช่วยกันดูแลแม้แต่ฆราวาสที่มาอยู่ในหมู่พวกเราเนี่ยชาวอโศกเนี่ยมาฝึกหัดประพฤติปฏิบัติอะไรเนี่ยก็ต้องพยายามไม่เห็นแก่อะไรต้องเห็นแก่บาปแก่บุญที่แท้จริงบาปใครบาปมันนะใครทำอยู่ก็บาปคนนั้นเพราะฉะนั้นเราเองจะต้องประมาณให้ดีพอพูดอย่างนี้แล้วก็อย่านึกว่าโอ้ตัวเองนี่ต่ำช้าบาปจนกระทั่งเราเองจะอยู่กับหมู่ไม่ได้ก็ต้องรู้ให้ดีว่าจะอยู่ได้ไหมเราภาคเพียรขนาดไหนเรามีอุตสาหะวิริยะเราพยายามตั้งใจละตั้งใจเลิกแม้มันจะบกพร่องผิดพลาดอีกเราก็ดูคะแนนของเราว่าเราสอบได้หรือสอบไม่ได้ถ้าคะแนนเราสอบได้เราก็ต้องพยายามอยู่ว่าเราพยายามภาคเพียรมีอุตสาหะวิริยะแม้ปฏิบัติธรรมหน้านองน้ำตาอยู่ก็ต้องเข้าใจตนให้ดีนะเมื่อเรามุ่งมั่นและทางหมู่ก็ไม่ได้ว่าไงทางหมู่ก็อนุญาตให้หมู่เป็นผู้ตัดสินถ้าเผื่อว่าเราเองเรายังมีความมุ่งมั่นเรายังพอใจที่จะเป็นผู้ปฏิบัติอยู่เราก็ทำเอาทั้งที่เรารู้ว่าเรามีกิเลสอะไรอยู่ก็ตามมากขนาดนั้นขนาดนี้ก็ตามเราก็มุ่งมั่นจริงๆตั้งใจจริงๆและหมู่จะเป็นผู้ช่วยดูแลตัดสินเองว่าถึงคุณตั้งใจจริงของคุณไม่ได้อยู่ในเขตแล้วตัดเกรดแล้วคุณสอบตกออกไปเถอะเขาก็จะบอกคุณเองหมู่จะกำหนดจะกำหนดเองแม้เราจะอยากอยู่ส่วนผู้ใดที่หมู่ไม่ได้กำหนดให้ออกนั้นและเราก็ไม่ได้
เราก็มีละกิเลสมันก็ยังมีกันทุกคนนั่นแหละที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์นะหมู่ยังไม่ได้กำหนดให้ออกก็อย่าแอคมากนักเลยนะฉันจะออกไปแล้วฉันละอายทั้งนั้นอย่างงี้เกินไปทั้งที่หมู่ก็บอกว่าอยู่เถอะเขาไปว่าอะไรหรอกไม่เอาแล้วจะออกไปแล้วออกไปแล้วไปอยู่ไหนอย่างคนที่มีมานะหลายคนถามว่าจะไปอยู่ไหนแล้วยังไม่รู้เลยบ้าเลยที่จะไปอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหนแล้วหมู่ไหนดีกว่านี้นี่ดีที่สุดผมจะไปแล้วดิฉันจะไปแล้วนั่นแหละเป็นพวกมีมานะทั้งที่หมู่ก็อยู่เถอะจะไปไหนเล่าอยู่ด้วยกันหมู่ส่วนใหญ่เขามีมติเขาให้อยู่เราก็มีความผิดก็จริงแล้วก็แค่นี้เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกแค่นี้ก็ตัดเกรดให้แล้วเขาดูได้เขาตัดสินให้เราว่าอยู่คนนี้อยู่ได้ขนาดนี้แต่ตัวมีมานะตัวก็จะออกดันทุรังออกไปเองอย่างที่มีตัวอย่างก็ระวังอย่าตายประชดป่าช้ามีแต่จะเน่าจะเหม็นต่อไปเท่านั้นตายประชดป่าช้าไม่มีท่าอะไรหรอกนะเพราะต้องรู้ตัวให้ดีถ้าเราจะอยู่ตั้งใจจะเอาจริงแล้วก็อยู่พยายามภาคเพียรหมู่จะเป็นผู้ตัดสินดังกล่าวแล้วเขาไม่เห็นควรให้อยู่เขาก็จะบอกเขาก็จะให้คุณออกเองนะก็มีมาตรการอย่างโน้นอย่างนี้เองล่ะหมู่เขาจะเป็นผู้ตัดสินหรือผู้ใดก็รู้ว่าเขายังไม่ตัดสินทีเดียวหรอกแต่ว่าโอ้โหส่วนใหญ่จริงๆนั้นเนี่ยไม่เห็นด้วยกับเราแล้วเขาก็ยังเกรงใจอยู่นิดๆอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราจะตัดสินเองออกไปเขาก็เห็นว่าก็ดีเหมือนกันคนนี้มีมารยาทสมควรจะออกแต่ว่าเขายังไม่เอาแรงอะไรและตัวเองก็รู้ตัวก็มีได้เหมือนกันอันนั้นต้องใช้ปัญญาอย่างยิ่งนะส่วนผู้มีมานะก็อธิบายแล้วทั้งที่ไม่สมควรอะไรที่จะออกไปหมู่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาเรามีผิดขนาดนั้นขนาดนี้เขาก็รู้อยู่ละเขาก็อนุโลมปฏิโลมอะไรอยู่เราก็พยายามอย่าไปแอคมีมานะถือดีเกินการจนหนีออกไปแล้วก็ไม่มีที่พักที่พิงไม่มีหมู่ไม่มีกลุ่มไม่มีสัตบุรุษไม่มีผู้ช่วยผู้เหลืออะไรกลายเป็นผู้ไปปฏิบัติธรรมไม่มีสังฆะไม่มีหมู่กลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมไม่มีสังฆะไม่มีหมู่กลุ่มก็ไม่ใช่ศาสนาพุทธนะศาสนาพุทธต้องมีหมู่กลุ่มต้องมีสังฆะนะมีมิตรดีสหายดีมีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งสิ้นของพรหมจรรย์เพราะงั้นถ้าเผื่อว่าขาดมิตรดีขาดสหายดีขาดสัมปวังโกที่ดีขาดสังคมสิ่งแวดล้อมอันที่เราร่วมด้วยมีหมู่ลงสังฆกรรมมีหมู่ติเตียนมีหมู่ได้ปลงอาบัติได้ติเตียนกันได้ดูได้ช่วยเหลือเฟื่อฟ้าได้มีอำนาจแวดล้อมต่างๆด้วยกันถ้าไม่มีแล้วมันขาดแน่ๆอย่างน้อยที่สุดไม่มีหมู่ที่จะปลงอาบัติเลยแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกไม่ได้มีการเจริญอะไรเพราะเราไม่รู้ไม่ได้ประชุมไม่ได้มีหมู่ที่จะลงร่วมประชุมวิจัยวิเคราะห์อะไรหรือไม่ได้ปลงอาบัติโดยเฉพาะไม่ได้ปลงอาบัติเลยไม่มีสังฆะอย่างนั้นไม่ได้เรื่องแน่นะทีนี้เรื่องที่ควรจะได้รู้ต่อไปอีกที่ท่านพุทธทาสท่านแสดงออกมานอกจากเรื่องของกากเดนของธรรมทายาทแล้วท่านก็ยังมีดำริในวิธีการอะไรต่างๆนานาที่จะคัดเลือกกันให้สอบให้ผ่านอะไรกันต่างๆนานาเนี่ยอาตมาก็คิดว่าคงเป็นการเริ่มต้นที่ท่านจะเริ่มต้นให้มีการสอบคัดเลือกเข้ามาไม่จะใครสมัครมาเป็นธรรมทายาทเข้ามาก็จะรับมาเละเลยมากมายเลยคงจะเป็นการเริ่มต้นนี้แนะนำกันอยู่ถ้าเผื่อว่าไม่มีหลักสูตรอะไรสอบก็ให้ใช้หนังสือบรมธรรมเล่ม 1เล่ม 2นั้นเป็นเครื่องเป็นหลักสูตรการศึกษาเพื่อที่จะสอบคัดเลือกให้ศึกษาในอันนั้นแล้วก็สอบเอาอันนี้ทำให้อาตมาเห็นว่าการสอบพวกนี้มันก็ใช้วิธีการเล็กๆน้อยๆเหมือนกับวิธีการโลกคือให้ไปดูตำราดูหนังสือแล้วก็มาสอบเอาสอนกันหรือดูกันในตำราหนังสืออย่างนั้นแล้วก็สอบคัดเลือกเอาอาตมาก็ว่าแบบวิธีการโลกมันก็ใช้ได้ในประมาณหนึ่งหรอกนะแต่ว่ามันคงจะไม่ได้เนื้อแท้ของธรรมทายาทที่จริงทีเดียวนักน่าจะเข้ามาอยู่นั่นแหละเข้ามาอยู่รวมกับหมู่นั่นแหละแล้วค่อยคัดเลือกกันจริงๆสอบคัดเลือกกันโดยวิธีหมู่ช่วยกันดูมีชีวิตที่เป็นจริงมีอากัปกิริยาวันต่อวันต่อเดือนต่อคืนอย่างน้อยที่สุดเขามีความกดข่มหรือว่ามีการสังวรอยู่กันไป7วัน15วันเดือนหนึ่งอย่างที่เราทำกันเนี่ยเ
ช้เวลาเพราะงั้นผู้ที่จะเอาจริงจะมาเป็นธรรมทายาทเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งปีหนึ่ง2 ปี5 ปีอะไรนี่ไม่ใช่ของยากของเย็นอะไรมันควรจะทำกันได้มันควรจะฝึกฝนมันควรจะได้พิสูจน์เพราะงั้นจะไปเอาแต่ให้ดูหนังสือแล้วก็มาสอบเนี่ยอาตมาเห็นว่าคงจะไม่ได้ตัวจริงพวกเราจึงไม่ได้ใช้วิธีเอาหนังสือสอบมานั่งเขียนกระดาษสอบอะไรกันเอานักเช็คกันเอานักจริงสอบกันจริงๆเนี่ย7 วันทีมาสอบทานกันมามีการอบรมการประชุมการสัมผัสมีผู้นั้นผู้นี้ให้ข้อมูลอย่างนั้นอย่างนี้แล้วผู้ที่สัมผัสก็ดูด้วยการคบคุ้นไปเรื่อยๆด้วยให้คะแนนในใจหลายๆคนมารวมกันวิเคราะห์วิจัยแล้วก็มาซักซ้อมอะไรกันใครมีข้อข้องข้อค้าอะไรต่างๆนานาอย่างที่เราเคยประชุมกันโหวตกันอะไรต่างๆพวกนี้เราก็จะได้ธรรมทายาทที่จริงมากกว่านะแต่ที่นี้คนมันมากๆเข้าอย่างที่ท่านประสบเพราะว่าท่านทำงานมานานมีคนรับนับถือเป็นสถาบันเป็นที่ที่ต้องให้ผู้คนเข้ามาทำอะไรต่ออะไรเป็นตามวิธีการของสังคมก็เจอปัญหาอย่างนี้ทำให้เราได้คิดอาตมาได้คิดทีเดียวว่าเราจะเตรียมตัวรับอย่างไรกับพวกนี้นะในอนาคตต่อไปก็แน่อโศกต้องแน่ไม่ต้องห่วงหรอกไอ้อย่างนี้นะเจอแน่อย่างที่ท่านเจอเนี่ยท่านทำมานานเป็นที่นับถือแน่นอนท่านก็มีกลุ่มหมู่พระที่ว่านี่ก็คือพระทางเถรสมาคม250 รูปเนี่ยจะอัดเข้าไปที่โน่นที่เราเนี่ยจะมีแน่ตอนนี้ยังไม่ทันมีถึงพระอย่างนั้นที่จะส่งมาขณะนี้ก็ยังมีนะคณะชาวคริสต์ก็ยังส่งมาเป็นกลุ่มเลยมาอบรม7 วันบ้างอะไรบ้างเงี้ยว่าไปแล้วอย่างพวกเราได้รับนี่ก็มาติดต่อเมื่อวานนี่ไงใครมาติดต่อนะพวกเทศกิจกทมเท่าไหร่กี่คน20 กว่าคนก็จะมาให้มาอบรมที่นี่เป็นฆราวาสก็ดีก็ไม่เป็นไรเป็นฆราวาสหมู่พระที่อื่นมาเป็นหมู่เป็นทีมจริงๆนั่นน่ะยังไม่มีทีเดียวหรอกเพราะพวกเราเนี่ยเขายังมีอะไรค้างๆคาๆกันอยู่เพราะหมู่พระเถรสมาคมจะส่งมาอบรมเรายังไม่มีหรอกนะอันนั้นส่วนตัวนี่ที่ศรีษะอโศกมีแล้วนั้นท่านธีรจิตโตบอกยกวัดมาอบรมที่วัดศรีษะอโศกที่พุทธสถานสันติอโศกเลยมียกวัดมาเลยเข้ามาอบรมอยู่ในเจ้าวาดก็มาด้วยนะมาอบรมอยู่ที่พุทธสถานสันติอโศกศรีษะอโศกว่างั้นนะซึ่งอันนี้แหละเวลานานเข้ามันก็จะมีจริงๆที่จริงเราไม่ได้รังเกียจเลยยินดีด้วยซ้ำเพราะว่านั่นเป็นหน้าที่เป็นการงานเป็นกิจที่เราจะต้องกระทำแต่ว่าเราก็จะต้องระมัดระวังนะระมัดระวังจะมีวิธีการจะช่วยเหลือเฟื่อฟายกันให้ไม่เสียผลให้ได้ผลดีๆไม่ใช่ให้เสียผลนี่แหละเราก็จะพึงกระทำอย่างไรเราต้องพยายามเราอาตมาฟังไอ้นี่อาตมาหลายอย่างอาตมาไม่พูดนะอาตมาเข้าใจอะไรหลายๆอย่างในที่นี้ในคำในความแค่นี้อาตมารู้อะไรอยู่หลายอย่างได้รู้อะไรบ้างขึ้นมาก็ดีนั่นได้ทำให้เราได้ทราบแต่อย่างที่น่าอนุโมทนาก็คือว่าท่านเป็นเลือดเห็นความเป็นโพธิสัตว์ของท่านพุทธทาสมากขึ้นความเป็นโพธิสัตว์ความเป็นผู้ที่ยังไม่อยากตายทั้งที่สอนให้ตายก่อนตายเนี่ยท่านก็ยังไม่อยากตายเห็นจริงๆว่าในความเป็นโพธิสัตว์ของท่านจิตลึกๆของคนมันเป็นอย่างนี้มันพูดไปแล้วบางทีมันไม่รู้ตัวนะคนที่ยังไม่อยากตายแบบนี้แหละแล้วท่านจะได้ตายที่ไหนแล้วท่านก็ต้องเวียนมาเกิดอยู่ดีท่านจะบอกท่านปล่อยวางสิ้นไม่จริงนะท่านก็ยังอยากจะโปรดคนอยากจะสอนคนอยากจะทำงานอยากจะศึกษาพวกนี้ขึ้นไปอยู่นี่แหละเป็นโพธิสัตว์เป็นตัวที่ยังไม่ยอมจบนะมันจริงตามจริงนะจิตลึกๆไม่ค่อยรู้หรอกจิตใต้สำนึกมันแสดงบทบาทนี่จิตใต้สำนึกแสดงออกมาชัดๆท่านจะมีสำนึกอย่างไรในขณะนั้นก็ตามแต่มันปนออกมาแล้วนะมันแสดงออกมาแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงหรอกญาติดีท่านไว้นะคุณจะต้องเกิดพบท่านแน่ญาติดีกันไว้จะได้ช่วยเหลือเฟื่อฟายกันจะได้พัฒนาช่วยการศึกษาการศาสนากันไปอีกนะไม่ได้ประหลาดอะไรหรอกพัฒนากันไปนะ
อาตมารู้ก่อนนั้นมีอะไรแต่ก่อนนั้นแต่มาบอกแล้วว่าพูดไม่ได้หลายๆอย่างนะมันเป็นอจินไตยบ้างมันเป็นอะไรอะไรบ้างอาตมาก็จะพึงพูดในสิ่งที่ควรพอพูดเท่านั้นนะอันนี้ท่านก็วางหลักการและนัยยะอีกอันหนึ่งเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องที่ว่าท่านมีความเห็นว่าท่านจะทำหนังสือภาษาอังกฤษนะท่านมีมูลนิธิท่านพุทธทาสนะนี่มีคนตั้งคงมีคนตั้งให้ตั้งมูลนิธิท่านพุทธทาสอีกมูลนิธิหนึ่งคงมีหลายมูลนิธิเหมือนกันแล้วของท่านนี่ขณะนี้ที่เกี่ยวข้องก็เห็นมูลนิธิทำอะไรทานธรรมทานมูลนิธิพชป.แล้วมีมูลนิธิอะไรอีกในกลุ่มทางด้านสวนโมกนี่มีหลายมูลนิธินี่ก็เห็นอีกชื่อหนึ่งละมูลนิธิท่านพุทธทาสนี่อีกชื่อหนึ่งละคงมีมูลนิธิอะไรอีกอื่นหลายมูลนิธินะที่ทำหน้าที่ทำงานเพื่อที่จะรวบรวมเงินไว้และอาตมาก็เชื่อด้วยว่ามูลนิธิที่ท่านมีกันเนี่ยเก็บเงินแบบที่เขาทำกันนั่นแหละเอาต้นทุนเอาไว้แล้วก็เอาดอกมาใช้ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะเป็นวิธีการที่เขาเข้าใจว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องซึ่งอาตมาเห็นว่ามันเป็นเรื่องของการทำลายเศรษฐกิจอย่างมหาศาลเลยเป็นเชิงเอาเปรียบเอารัดเป็นเชิงที่ตัวเองก็ไปทำงานเหมือนกันแหละแต่ว่าเอาเงินเหล่านี้ไปให้คนเขาไปทำงานแล้วเราก็ไปแบ่งกินแบ่งใช้เขามาเขาจะต้องทำงานแล้วก็เอาแบ่งส่วนหนึ่งมาเป็นดอกเบี้ยให้เราทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรนั่นเป็นเรื่องกินแรงเขาโดยตรงนะมูลนิธิแบบนั้นอะไรก็ไม่ว่าเราวิธีการกินแรงนั้นก็เป็นบาปอยู่แล้วตัวที่มันไม่ดีจริงๆก็คือมันกักตุนเงินที่จริงไม่ใช่เงินนะเป็นตัวเลขนี่ปลอมนะเงินนั้นมันไม่ได้อยู่เราก็เอาไปใช้แต่ไหนๆหมดแล้วเอาไปใส่แบงก์เอาไปมูลนิธิใส่แบงก์ไว้ฝากแบงก์มันก็คิดจะให้ดอกเบี้ยแล้วมันไม่เอาไว้คือมันเอาไว้มันก็ตายทีธนาคารมันก็ต้องเอาออกไปหมุนไปใช้ไปอะไรเงินมันไม่มีตัวเงินหรอกมันมีตัวเลขและตัวเลขเนี่ยมันก็ไม่หยุดยั้งนะเพราะงั้นพวกนี้เนี่ยมันเป็นวิธีการซ่อนซ้อนตัวเลขนี่เรากินดอกเบี้ยนะตัวเลขนี่มันกินดอกเบี้ยเนี่ยแม่มันเจ็บปวดมากนะมันเจ็บปวดจริงๆตัวเลขมันกินดอกเบี้ยได้โอ้โหทารุณมากแล้วมันก็รับดอกเบี้ยกันไปกี่ปีกี่เดือนกี่วันมันก็ถ้าตีไม่แตกมันก็จะกลายเป็นก้อนเป็นตัวเลขสูงแล้วมันก็กินเงินดอกเบี้ยตามอัตราตัวเลขที่มันสูงแล้วมันนับวันจะสูงขึ้นอย่างที่เคยให้คิดต่อไปสิต่อไปแต่ละวัดมีมูลนิธิรวมวัดละหมื่นล้านนี่ธนาคารจะเป็นยังไงธนาคารขอยุบตัวเองขอล้มละลายเพราะหาดอกเบี้ยให้วัดแต่ละวัดก็ไม่ได้แล้วแล้วตัวเลขเหล่านั้นตีไม่แตกนะตัวเลขเหล่านั้นเขาได้สะสมนั่นน่ะแล้วคนก็สะสมกันไปแล้วก็นับวันก็ยิ่งมีรายได้จากดอกเบี้ยมากขึ้นเป็นทับทวีตัวเลขเหล่านั้นก็กองก็อยู่นั่นน่ะก่อไปมากไปโตไปเรื่อยธนาคารก็ทำไปสิและธนาคารเอาไปทำอะไรก็เอาเงินเหล่านั้นมาให้ประชาชนนั่นแหละทำงานธนาคารเองทำที่ไหนให้คนไปจนจริงๆก็คือคนกรรมกรคนผู้ลงทุนค้าขายหรือผู้ลงทุนก่อสร้างอุตสาหกรรมเกษตรกรรมอะไรกรรมก็แล้วแต่ที่มีกิจกรรมที่แท้ที่ผลิตผลผลิตออกมาเสียหายเขาก็ขาดทุนผลผลิตออกมาได้ก็พอเป็นไปนั่นน่ะผู้เสี่ยงทายจริงๆอยู่ที่นั่นส่วนดอกเบี้ยนั้นตายตัวมันจะต้องได้อยู่ตลอดเวลานะนี่แหละมูลนิธิแบบนี้อาตมาถึงเห็นว่าเราจะต้องแก้ปมเสียในอนาคตพวกนี้ก่อนจึงมีมูลนิธิอย่างเรามูลนิธิอย่างเราก็เป็นที่รับเงินเท่านั้นเองแล้วก็เอามาจ่ายหมดก็หมดกันไม่มีก็หยุดถ้าเราสร้างคนให้เกิดทานนามัยหรือเกิดจาคะสัมปทาไม่ได้ละความโลภไม่ได้ทำบุญทำทานไม่เป็นมีปัญญารู้ว่าเงินมันไม่มีแล้วนะในมูลนิธิไม่มีเงินจะใช้แล้วนะไม่มีแล้วก็ต้องเอามาใส่มูลนิธิกันไว้สิเอาเข้ามูลนิธิเพื่อที่จะได้ทำงานถ้าเขาไม่มีปัญญาที่จะทำทานจริงก็หยุดไปกิจการก็หยุดไปเลยพิสูจน์ว่าเราเองไม่ประสบผลสำเร็จแต่นี่เราก็ทำมาหลายปีแล้วก็ประสบเป็นไปได้แต่ก่อนนี้มูลนิธิได้เงินหมุนเข้าเดือนละเป็นพันต่อมาเป็นหมื่น
เดือนหนึ่งเป็นหมื่นเดี๋ยวนี้เป็นแสนมันก็เป็นธรรมดาของความเจริญนี่มันก็เจริญขึ้นไปอยู่อย่างนี้มันก็เป็นไปได้ทีนี้ประเด็นที่จะกล่าวที่ว่าท่านจะให้เอาประโยชน์จากมูลนิธิท่านพุทธทาสเนี่ยไปเฉพาะไปใช้เฉพาะในการพิมพ์หนังสือภาษาอังกฤษเท่านั้นสำหรับการเผยแผ่ในหรือว่าจะไม่ใช่การขายหรือว่าจะขายก็ตามท่านก็บอกว่าขายก็ได้นะก็ตามใจเขาแต่ส่วนผู้ที่ทำเองคือเราก็จะแจกฟรีไปในต่างประเทศก็มีแนวคิดดีนะว่าการที่จะเผยแผ่นั้นควรจะแจกฟรีหรือควรจะให้เขาอะไรต่ออะไรไปให้มันกว้างขวางการขายนั้นท่านก็มีนโยบายตรงกันอยู่กับอาตมาว่าจะไม่ต้องไปขายไปค้าไปโลภโมโทสันอะไรกันมานักหนาเผยแผ่ไปให้มากๆกว้างๆได้ก็ดีนะท่านก็เห็นด้วยท่านก็เห็นดีอย่างนี้เหมือนกับที่มูลนิธิประเทศญี่ปุ่นเขากำลังทำกันอยู่นะเขาก็ทำกันสวยงามเรื่องดีแจกไปตามโรงแรมตามโรงพยาบาลกระจายออกไปก็เห็นได้ว่าท่านเองท่านมองวงกว้างและท่านทำงานมาท่านก็จะพยายามขยายออกไปให้กว้างให้ไกลไปจนถึงต่างประเทศสำหรับเราโดยเฉพาะอาตมานั้นยังเห็นว่าเราเองยังไม่ควรเรายังไม่อยากจะทำถึงปานฉะนั้นทำถึงขนาดเป็นหนังสือภาษาอังกฤษเป็นอะไรต่ออะไรแล้วก็แจกจ่ายออกไปข้างนอกที่เราไม่มีทุนรอนด้วยอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเราก็ยังไม่มีองค์ประกอบพอที่จะทำงานร่วมกับชาวต่างประเทศถ้าเผื่อว่าเผยแผ่ออกไปแล้วแพร่ออกไปถึงเขาก็จะต้องมารับประเดี๋ยวจะไปเอากากเดนธรรมทายาทที่เป็นฝรั่งมาอีกแล้วทีนี้ละกากเดนเละๆเลยทีนี้ละแหมฟ้ามอ้วนๆบวมๆตัวโตๆด้วยพูดก็ไม่รู้เรื่องเลยยุ่งกันใหญ่เลยห้ามกันก็ไม่หยุดแน่มันจะเละกันใหญ่อันนี้อาตมาระวังอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธหรือว่าไม่ได้กั้นผู้ที่เขาอุตสาหะพยายามของเขาจะอุตสาหะจะพยายามจะแสวงหาอะไรเราก็ไม่ได้ไปกั้นเราก็ไม่ได้ไปขวางอะไรเขาแต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปหลงไหลได้ปลึมหรือว่าเพ้อพกอะไรไปโดยเฉพาะจะให้ขยายศาสนาออกไปถึงต่างประเทศเดี๋ยวนี้เนี่ยอาตมาเองอาตมาไม่มีแรงไม่มีความเห็นว่าควรนะเห็นว่ามันยังไม่ควรเลยเพราะฉะนั้นผู้ใดจะแสวงหาจะอุตสาหะวิริยะภาคเพียรมาก็เชิญเถอะตามฤทธิ์แรงของเขาตามบารมีของเขาแต่จะให้เราอ้าขาผวาปีกดีดดิ้นออกไปนั้นไม่ใช่ไม่สงสารเขาสงสารแต่เรารู้เรานี่อัตตัญญุตาอยู่ว่าเราตัวเราก็เท่านี้แบกหามขนขวายกันได้ก็อยู่ก็เท่านี้จะไปทำอะไรกันได้มากมายกว่านี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่มีดำริอะไรมากทำภาษาไทยนี่แหละให้กว้างขวางให้มากมายให้คนไทยเรารับรองเราเองซะก่อนแล้วค่อยให้ต่างประเทศได้รับส่วนทำยังไงได้มันเป็นไปตามธรรมเขาอยู่ห่างอยู่ไกลกว่าเราอยู่ใกล้ชิดกว่าเราก็ต้องช่วยผู้ใกล้ผู้ชิดกว่าอย่างน้อยที่สุดก็เป็นไทยเลือดไทยด้วยกันก็ไม่ใช่หมายความว่าเรามีชาตินิยมอะไรกันจนกระทั่งไม่กว้างไม่ขวางหรอกเราก็แผ่ไปทั่วทุกทิศได้แต่ว่าตามเหตุปัจจัยตามความเหมาะความควรมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะผู้ใกล้ผู้ชิดผู้ที่สนิทสนมผู้ที่พอรู้กันได้ง่ายกว่าเป็นธรรมดาธรรมชาติอย่างนั้นแล้วก็จะพยายามทำก็ทำให้ท่านเห็นว่าท่านเองท่านก็พยายามที่จะแผ่ออกไปกว้างขวางระลึกถึงผู้ที่ควรได้รับอื่นๆท่านทำมาแล้วตั้ง50 กว่าปีก็ถูกละฐานะของท่านท่านทำมาตั้ง50 กว่าปีแล้วก็คิดว่าไอ้คนไทยมันคงเท่านี้แล้วล่ะมันคนเต็มกระบอกแล้วอ่ะแผ่ลงไปหาผู้ที่จะมีบุญบารมีที่เป็นชาวต่างประเทศดูสิมันคงจะพอมีผู้จะรับได้จะได้เพิ่มตัวเพิ่มตนขึ้นมาบ้างคนไทยเองมันก็คงรู้กันพอแล้วล่ะตั้ง50 กว่าปีท่านทำมาส่วนชาวอโศกนั้นยังทำไม่ถึงท่านก็ยังไม่สมควรยิ่งเห็นชัดเจนว่ายังไม่สมควรอย่างยิ่งแต่เราก็ไม่ได้ปฏิเสธนะว่าสักวาระหนึ่งเราก็จะทำเช่นนี้บ้างเราจะทำถึงขั้นมีสื่อสารเผยแผ่ไปถึงชาวต่างประเทศอะไรนี้บ้างก็เราก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเราจะไม่ทำจนตายหรือว่านิรันดร์เราก็ไม่ได้ปฏิเสธอย่างนั้นเป็นแต่เพียงว่าเราต้องรู้กาลว่าเรายังไม่ควรอย่างยิ่งแล้วก็เห็นว่าท่านก็คิดเห็นอย่างนั้นควรอย่างนั้นนี่ก็เป็นระบบแต่ที่จริงแล้วอาตมาว่านะ
มันก็ยังไม่ควรอยู่นั่นเองแหละต่างประเทศแม้อย่างนั้นแต่ว่าท่านทำไม่ได้แล้วเพราะว่าท่านทำกับพวกในนี้ท่านก็ทำจนเต็มจนพอท่านก็เลยต้องทำนะต้องพยายามคิดอ่านที่จริงแล้วมันก็น่าจะมีเงินทองเหล่านี้เอามาทำของท่านนั่นแหละเป็นภาษาไทยเป็นอะไรนั่นแหละเอาดีๆที่มันจะเป็นประโยชน์คุณค่ายังทำได้อีกเยอะแยะไปแต่นี่เป็นความคิดเห็นของท่านนะก็ทำให้เห็นว่าท่านก็ยังมีความเผื่อแผ่กว้างขวางอะไรมากอยู่เนี่ยท่านก็เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยยังทำงานเพื่อที่จะให้เกิดการแพร่หลายไปในวงกว้างนี่ยังด้อยอยู่เนี่ยท่านบอกว่าเพราะงานส่วนนี้ของประเทศไทยเรายังด้อยอยู่มากนะในเรื่องของการเผยแพร่ให้มีความรู้กระจายออกไปกว้างขวางเนี่ยยังเห็นว่าด้อยอยู่มากในส่วนความเห็นอันนี้เห็นได้อาตมาก็เข้าใจว่าการขยายของไทยเราเนี่ยการสื่อสารเพื่อที่จะขยายสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่ไทยเรามีเราเป็นดีๆนี่ออกไปสู่วงกว้างถึงต่างประเทศนี่เรายังแย่การขยายการเผยแพร่อะไรต่ออะไรของเราของไทยเรานี่ยังไม่ดีนะอันนี้ก็จริงนะในมุมง่ายๆนะในมุมที่เข้าใจง่ายๆก็จริงอยู่ในเรื่องนี้อันนี้เราได้เอาอะไรอันหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องจริงนะเป็นสภาวะจริงของจริงอะไรเอามาบอกกล่าวเล่าเรียงสู่กันฟังเราก็ได้รับทราบว่าก็ยังน่าอนุโมทนาในวงการศาสนานี้ก็ยังมีผู้ภาคเพียรอุตสาหะวิริยะพยายามกระทำวัดชลประทานนี่พยายามประชุมพยายามทำด้วยวิธีการที่ท่านเข้าใจพยายามที่จะสร้างพระธรรมทายาทพยายามที่จะประชุมอบรมมันก็ดีกว่าไม่ดีแหละแต่ทีนี้เมื่อเราเองเรามองให้ลึกลงไปแล้วถ้าเราบอกว่าเราทำด้วยวิธีการที่แนบเนียนดียิ่งขึ้นเราจะได้ดียิ่งกว่าขึ้นไปอีกแต่ยังไงมันก็เรียกว่าดีกว่าไม่ดีไม่มีใครขนขวายทำอะไรซะเลยมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละถ้ามีคนขนขวายทำอะไรขึ้นมาบ้างมันก็มีดีกว่าไม่ดีแต่ทีนี้เราจะทำอย่างไรในวิธีการอย่างที่ท่านแนะนำให้ดียิ่งกว่ามากขึ้นอันนี้เราศึกษาให้มันลึกซ้อนลึกซึ้งขึ้นไปอีกเราจะได้ทำงานได้ประโยชน์หรือได้คุณค่าดีขึ้นทำดีอย่างนั้นก็ดีทำดียิ่งกว่าจะทำอย่างไรนี่เราศึกษาซ้อนๆอย่างนี้เมื่อเราศึกษาดูไปใครจะทำอะไรแต่ไรอย่าเพิ่งไปทิ้งตีขว้างเรามองในมุมไม่ดีเราก็มองได้เรามองเห็นอยู่มุมไม่ดีอะไรบ้างเราก็ดูได้อย่างที่ท่านวิจารณ์ของท่านเองระหว่างส่วนที่ไม่ดีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วท่านก็บอกว่ามันมีส่วนเสียจนกระทั่งถึงขั้นท่านเรียกว่ากากเดนพัฒธรรมทายาทอะไรนั้นเราก็เห็นชัดเจนว่าเป็นส่วนเสียเป็นอันมากมันมีเป็นอันมากแล้วมันก็เป็นข้อบกพร่องเสียแรงงานเสียเวลาเปล่าๆเพราะเราจะทำอย่างไรที่จะมีมาตรการสอบหรือคัดเลือกหรือว่ากระทำโดยที่เวลาทำไปแล้วมันไม่ต้องไปเสียเวลาอีกซับซ้อนมันเป็นการได้รับสิ่งที่ค่อยๆไหลเลื่อนเข้ามาเป็นระดับเป็นคุณภาพมีปริมาณก็ไม่มากเกินไปเราก็รู้ก็คงจะพอมีปัญญากันเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่มีปริมาณมากเกินไปโดยไม่มีเนื้อหาคุณภาพพอนั้นนะมันก็เป็นการฉุดเป็นการทำลายไม่ใช่ความเจริญอย่างหนึ่งเหมือนกันเราจะเป็นหลงปริมาณมากเหมือนกับเราเขาหลงผิดกันอยู่ในโลกทุกวันนี้ยิ่งสมัยประชาธิปไตยหรือสังคมนิยมเห็นว่าสังคมส่วนใหญ่ประชาชนส่วนใหญ่ประชาชนส่วนมากเป็นอำนาจเอามวลเอาตัวตนบุคคลเป็นแท่งเป็นก้อนนับปริมาณเฉยๆว่าเป็นดัชนีชี้ค่าเป็นเครื่องบอกค่าว่าไอ้นี่เป็นตัวชนะเอาความนิยมของคนโดยให้เกียรติแก่คนว่ามีมันสมองมีความรู้ตัดสินใช้สมองตัดสินใช้ความรู้ของแต่ละบุคคลตัดสินอยู่แล้วในตัวก็เลยนับเอาปริมาณคนนั่นแหละช่วยกันหลายๆคนมาตัดสินแล้วว่าไอ้นี่เป็นความถูกต้องทางธรรมะนี่ไม่จริงนะยิ่งมากโดยไม่มีประมาณเอาปริมาณของคนมากโดยไม่มีประมาณเอาคนเอาจำนวนปริมาณอย่างนั้นมาตัดสินทางธรรมนี่ยิ่งเสียเพราะอะไรเพราะว่าคนส่วนมากมีกิเลสเพราะฉะนั้นที่เอากิเลสมากๆนั้นเป็นน้ำหนักตัดสินมันก็เป็นเอ็น
เอ็นเอียงไปข้างกิเลสที่ถูกต้องกิเลสก็ชนะธรรมะเสมอก็พระอริยะมันน้อยคนรู้ธรรมะที่ถูกต้องเป็นปรมัตถ์มันน้อยเพราะฉะนั้นเอาไปแข่งกันเมื่อไหร่เราเอาจำนวนมากของคนหมู่มากเข้ามาตัดสินเอาความเห็นของคนหมู่มากเข้ามาตัดสินธรรมะนี่จะแพ้ทันทียิ่งธรรมะชั้นสูงเท่าไรก็ยิ่งแพ้เพราะปริมาณคนมีกิเลสมันมากกว่าคนไม่มีกิเลสแล้วมันจะไปรู้สอดคล้องกันได้ง่ายๆที่ไหนคนไม่มีกิเลสก็รู้ได้แต่อย่างมีกิเลสนั่นแหละสอดคล้องกันมันก็เลยเป็นจำนวนมากของประชาธิปไตยหรือเรียกสังคมนิยมหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกวันนี้เอาความเห็นง่ายๆอย่างนี้ไปตัดสินเพราะอันนี้ต้องลึกซึ้งต้องมีธรรมะต้องมีความรู้แจ้งเห็นจริงต้องคัดเลือกมาเป็นขั้นๆตอนๆเพราะฉะนั้นเขาก็มีวิธีจะต้องคัดเลือกบุคคลขึ้นมาเป็นลูกขุนหรือมาเป็นสมาชิกสภาเมื่อเวลาประชุมแล้วสมาชิกสภาที่ได้คัดเลือกมาจริงว่ามีคุณธรรมมีอะไรพร้อมและมาออกเสียงหรือมาตัดสินมาใช้ปัญญาที่แท้จริงจึงจะพอเชื่อได้จะเอาปริมาณเฟื่อๆทั่วไปเลยนับตัวตนมวลปริมาณเลยนั้นใช้ไม่ได้หรอกนะเพราะทุกวันนี้ในสังคมในมนุษย์ที่เป็นอยู่เอาหลักการโลกเข้ามาเป็นมาใช้กันอยู่ในประชาธิปไตยหรือสังคมนิยมเหมือนกันเนี่ยมีลักษณะคล้ายกันเอาจำนวนมากเป็นประมาณมันก็ยังไม่ถูกต้องนะเพราะมันจะต้องพยายามมาศึกษาให้มีญาณให้มีธาตุรู้ที่เป็นธาตุรู้ที่วิเศษธาตุญาณหรือว่าความเฉลียวฉลาดที่เป็นความซื่อสัตย์สุจริตมีความไม่เห็นแก่ตัวมีคุณธรรมเป็นธรรมะจึงเรียกธรรมาธิปไตยให้มันธรรมะมีอำนาจที่แท้จริงตัวธรรมะต้องเป็นตัวจริงในบุคคลต้องฝึกฝนสร้างธรรมะให้เกิดในบุคคลจริงๆเมื่อบุคคลมีธรรมะจริงๆบุคคลนั้นก็จะใช้ธรรมะนั่นแหละเป็นเครื่องตัดสินช่วยกันคนมีมากมีน้อยอย่างน้อยก็ต้องให้มีถ้าไม่มีคุณธรรมไม่มีธรรมะที่เป็นปรมัตถ์หรือเป็นความถูกต้องที่จริงแล้วมาตัดสินมันก็ผิดพลาดไปได้ตลอดสังคมก็เสื่อมมนุษย์ก็เสื่อมกันไปเราจึงจะต้องศึกษาแล้วก็พยายามกระทำกันจริงๆมันถึงจะได้ผลได้ประโยชน์เมื่อเรามาเป็นความจริงหรือเป็นตัวจริงที่มีคุณธรรมให้ได้เราจะได้ทำอะไรต่ออะไรต่างๆนานานี่ขึ้นไปอย่างมีผลมีประโยชน์ก็ประโยชน์ตัวเราด้วยนะตัวเราก็พ้นทุกข์ตัวเราก็เจริญตัวเราก็ไม่มีบาปอย่างกุศลได้ถึงพร้อมอย่างกุศลได้จริงบาปน้อยบุญมากแม้อย่างน้อยที่สุดก็บาปน้อยบุญมากถ้ายิ่งได้แต่บุญบาปไม่มีแต่ละวันแต่ละคืนซึ่งมันก็ยากที่จะให้ไม่มีบกพร่องไม่มีการมีบาปหรือมีอกุศลอะไรบ้างเลยพลาดพลั้งอะไรเลยไม่มีเลยมันก็ไม่ได้แล้วแต่เราต้องพยายามจริงๆต้องซื่อสัตย์เอาจริงอย่าประมาทแม้โทษภัยมีประมาณน้อยตั้งอกตั้งใจได้อย่างไรต้องภาคเพียรจริงๆมันจึงจะสมที่พระพุทธเจ้าท่านกำชับกำชาเราว่าอย่าประมาทแม้โทษภัยมีประมาณน้อยถ้าเราได้ตั้งใจอย่างนี้อยู่แล้วก็มีหวังที่จะเจริญก้าวหน้านำพาทั้งตัวเราและสังคมหมู่กลุ่มเป็นไปสู่ดีได้เอาละสำหรับวันนี้พอ